นักห้องเมื่อนี้ดินฟ้าเพิ่นได้ยินเสียงใจเฮาสองจังมาโจมมาจ้องดึงขึ้นจากหลุมความจนมาในคราบคนพูดเป็นพ่อพาต่อทางฝันสอนเฮียนเขียนอ่านบังแยงผ้าผูกผ้ามนชีวิตใหม่มอบวิชาชีพเลี้ยงตนให้บนถนนเส้นทางที่จะให้ไว้ฝันเป็นแห้งใจให้หลานได้สู่ความฝันดนเดินลำทางเฮือนหัวป่ามันที่ลานโตใหญ่เจ้ามองเติมใจพาใบบางคนตกมาลานเก็บเป็นแรงผลักดันเพื่อวันข้างหน้ามีวาสนาได้เป็นศิลปินสิสื่อสินตรงงามมาฝากยาเด้อลองอายสักคุณพรสวัสดีค่ะเป็นแห้งใจให้หลานไปสู่ความฝันดนเดินลำทางเฮือนหัวป่ามันที่ลานโตใหญ่เจ้าบองเติมใจพาใบบางฝนตกมาลานเก็บเป็นแรงผลักดันเพื่อวันข้างหน้านาได้เป็นศิลปินสิสื่อสินตรงงามมาฝากยาเด้อกันมีวาสนาได้เป็นศิลปินตรงงามมาฝากยาเด้อเป็นแรกที่ได้เจอกับพี่ดานหน่อยนะครับ ขอบคุณค่ะศิลปินนางเอกหน่อยนะครับผมเสียงตัดสาออนไลน์น้อง